างตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเขตเงียบ The Zone of Silence เป็นพื้นที่ปริศนาที่เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดหรือแม้กระทั่งเข็มทิศใช้งานไม่ได้คลื่นวิทยุหายไปเฉยๆเหมือนมีบางอย่างกลืนคลื่นไว้หมดและยังมีรายงานการพบเห็น UFO ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้บ่อยมากและเคยมีจรวดของ NASA หันเหเข้ามาตกที่นี่แบบไม่มีเหตุผลและยังพบพืชและสัตว์ที่กลายพันธุ์อยู่ในเฉพาะพื้นที่นี้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เกิดการบิดเบี้ยวของสนามแม่เหล็กโลกท้ายที่สุดแล้วโซนแห่งความเงียบเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือเป็นจุดเชื่อมโยงกับอีกโลกหนึ่งกันแน่